อันดับหนึ่งสวัสดีเด็กๆและคุณพ่อคุณแม่ยินดีต้อนรับสู่โลกแห่งเรื่องราวของเราก่อนที่เราจะเริ่มคลิกเครื่องหมายสี่เหลี่ยม39สมัครสมาชิกเครื่องหมายสี่เหลี่ยม39กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดเรื่องราวใหม่ๆของเรานกเพนกวินน้อยผู้ร้องว่าพายุไต้ฝุ่นปิ๊ปปิ้นเป็นนกเพนกวินตัวน้อยเขาอาศัยอยู่ในหมู่บ้านที่เต็มไปด้วยหิมะทุกเช้าเขาจะไปโรงเรียนวันนี้เขารู้สึกขี้เกียจและเหนื่อยเขาไม่อยากไปเรียนเขาจึงวางแผนอันเลวร้ายปิ๊ปปิ้นเดินต่อแต่ออกไปข้างนอกเขามองดูท้องฟ้าสีฟ้าใสไม่มีเมฆไม่มีลมไม่มีหิมะเขายังตะโกนเสียงดังมากพายุไต้ฝุ่นใหญ่กำลังมากลับบ้านก่อนที่จะสายเกินไปเหล่าเพนกวินในหมู่บ้านได้ยินเขาพวกเขามองขึ้นไปบนท้องฟ้าอันสดใสแต่ปิ๊ปปิ้นฟังดูมั่นใจมากแม่ลูกไก่เรียกแม่ของตนกลับบ้านร้านค้าต่างปิดประตูอย่างรวดเร็วทุกคนรีบวิ่งเข้าไปซ่อนตัวปิ๊ปปิ้นยิ้มในใจตอนนี้ฉันไม่ต้องไปโรงเรียนแล้วเขาไปนั่งใกล้เนินน้ำแข็งเขากินขนมปลาและเล่นดวงอาทิตย์ส่องแสงอบอุ่นบนขนของเขามันเป็นวันที่ง่ายที่สุดเลยคืนนั้นผู้เฒ่าผู้แก่ในหมู่บ้านก็พูดคุยกันวันนี้ไม่มีพายุไต้ฝุ่นพวกเขากล่าวมีคนโกหกและทำให้ทุกคนหวาดกลัวปิ๊ปปิ้นเงียบและมองไปทางอื่นเขาเริ่มรู้สึกผิดเล็กน้อยภายในแต่เขายังคงคิดว่ามันเป็นเรื่องตลกเช้าวันรุ่งขึ้นปิ๊ปปิ้นตื่นขึ้นมาท้องฟ้าเป็นสีเทาและหนักอึ้งลมหนาวพัดมาจากทางทิศใต้เกล็ดหิมะเต้นรำอยู่ในอากาศพายุจริงกำลังจะมาเร็วๆนี้เขาจึงวิ่งไปเตือนชาวบ้านปิ๊ปปิ้นตะโกนว่าพายุหิมะกำลังจะมาได้โปรดกลับบ้านเร็วๆนะแต่ไม่มีใครฟังเขาเลยพวกเขาจำพายุไต้ฝุ่นปลอมของเขาได้ปิ๊ปปิ้นพูดเล่นอีกแล้วพวกเขาพูดพวกเขายังคงตกปลาและเล่นอยู่ข้างนอกหิมะก็ยิ่งตกหนักขึ้นลมเริ่มพัดแรงขึ้นฝุ่นน้ำแข็งหมุนวนเข้าตาพวกเขาทางเดินหมู่บ้านหายไปปิ๊ปปิ้นรู้สึกตื่นตระหนกในอกของเขาครั้งนี้ได้โปรดเชื่อฉันเถอะเขาร้องในที่สุดก็มีเพื่อนไม่กี่คนตามมาแต่อีกหลายคนยังคงอยู่เบื้องหลังไม่นานพายุก็รุนแรงมากส่วนคนภายนอกก็ไม่สามารถหาเส้นทางได้
หิมะปกคลุมรอยเท้าของพวกเขาอย่างรวดเร็ว พวกเขาติดอยู่ในลมหนาว หัวใจของปิ๊ปปิ้นเต้นแรง เขาเก็บรวบรวมเชือกและโคมไฟ เขาเรียกผู้อาวุโสมาช่วย พวกเขาก้าวเข้าสู่พายุด้วยกัน พวกเขาช่วยดึงและนำทางนกเพนกวินที่หายไป พวกเขาก็พาพวกมันกลับบ้านทีละคน การกู้ภัยกินเวลานานหลายชั่วโมง ทุกคนเหนื่อยและหนาว บางตัวมีน้ำค้างแข็งเกาะบนขนของมัน ปิ๊ปปิ้นให้พวกเขากินซุปปลาอุ่นๆ ชาวบ้านนั่งอยู่ข้างกองไฟ พวกเขาเริ่มยิ้มช้าๆอีกครั้ง คืนนั้นปิ๊ปปิ้นนอนไม่หลับ เขาคิดถึงสิ่งที่เขาทำ การโกหกของเขาเกือบทำให้เพื่อนๆของเขาเสียใจ ถ้าไม่มีใครมาพวกเขาคงแข็งตาย เขาเกิดความรู้สึกละอายใจและเศร้าใจ เขาตัดสินใจที่จะไม่โกหกอีกต่อไป วันรุ่งขึ้นปิ๊ปปิ้นยืนอยู่ที่จัตุรัส เขาบอกความจริงกับทุกคน ฉันโกหกเรื่องไต้ฝุ่น เขากล่าว ฉันขอโทษที่หลอกพวกคุณทุกคน ฉันสัญญาว่าจะซื่อสัตย์ตั้งแต่ตอนนี้ ชาวบ้านต่างฟังอย่างเงียบๆ ผู้อาวุโสท่านหนึ่งพูดอย่างอ่อนโยนว่า การโกหกทำลายความไว้วางใจนะหนูน้อย เมื่อคุณพูดความจริง ผู้คนจะเชื่อคุณ แต่การโกหกทำให้คำพูดของคุณอ่อนแอ ระวังเสียงของคุณด้วยนะ ตั้งแต่วันนั้นปิ๊ปปิ้นก็เปลี่ยนไป เขาไปโรงเรียนทุกเช้า เขาช่วยเพื่อนทำงานบ้าน เมื่อเขาเห็นภัยเขาก็พูดอย่างชัดเจน ชาวบ้านเริ่มไว้วางใจเขาอีกครั้ง มันใช้เวลาสักพักแต่ก็คุ้มค่า พายุฤดูหนาวยังคงมาและไป แต่ตอนนี้ปิ๊ปปิ้นก็พร้อมเสมอ เขาเรียนรู้ที่จะอ่านสัญญาณบนท้องฟ้า เขาช่วยเตรียมอาหารและที่พัก หมู่บ้านก็รู้สึกปลอดภัยมากขึ้นเมื่อมีเขา ปิ๊ปปิ้นรู้สึกภูมิใจในความซื่อสัตย์ของเขา บางครั้งเพนกวินตัวน้อยก็ถามเขาว่า ทำไมเราต้องพูดความจริงเสมอ ปิ๊ปปิ้นจะยิ้มและพูดว่า ความจริงทำให้เพื่อนปลอดภัยและใกล้ชิด การโกหกสามารถทำให้พวกเขาหลงอยู่ในหิมะได้ ฉันเรียนรู้เรื่องนี้ด้วยวิธีที่ยากลำบาก วันหนึ่งที่มีแดดจ้า ปิ๊ปปิ้นมองเห็นเมฆอยู่ไกลๆ เขาได้เตือนชาวบ้านทันที คราวนี้ทุกคนก็ฟัง เมื่อเกิดพายุพวกเขาก็ปลอดภัย ความไว้วางใจได้กลับคืนสู่หมู่บ้านที่เต็มไปด้วยหิมะแล้ว ความหมายของเรื่อง การโกหกสามารถทำให้ผู้คนไม่ไว้วางใจคุณได้
เมื่อคุณพูดความจริงผู้คนก็จะปลอดภัยและมีความสุขความไว้วางใจสร้างขึ้นอย่างช้าแต่สามารถพังทลายลงได้อย่างรวดเร็วคำถามผู้ปกครองทำไมไม่มีใครเชื่อปิปปินในช่วงพายุจริงปิปปินชนะความไว้วางใจของชาวบ้านกลับคืนมาได้อย่างไรคำถามของเด็กๆทำไมปิปปินถึงโกหกเรื่องไต้ฝุ่นพายุที่เกิดขึ้นจริงมีลักษณะและความรู้สึกอย่างไรเพราะเหตุใดการโกหกจึงเป็นเรื่องไม่ดีเราจะแก้ไขสิ่งต่างๆหลังจากทำผิดพลาดได้อย่างไร